จันทกินนรชาดกว่าด้วยความจงรักภักดีพระไตรปิฎกเล่มที่27พระสุตตันตปิฎกเล่มที่19กุฏกนิกายชาดกภาคหนึ่งพระศาสดาเมื่อทรงอาศัยอยู่กรุงกบิลพัสประทับอยู่ณนิโคทารามทรงปรารภพระมารดาของพระราหุลตรัสเรื่องนี้ในพระราชนิเวศมีคำเริ่มต้นว่าอุปนิยติทังมันเยดังนี้ก็แลพระศาสดาประทับนั่งในนิเวศของพุทธบิดาในเวลากำลังเสวยตัดมหาธรรมปาลชาดกเสวยเสร็จทรงดำริว่าเราจักนั่งในนิเวศของมารดาราหุลกล่าวถึงคุณของเธอแสดงจันทกินนรชาดกให้พระราชาทรงถือบาทเสด็จไปที่ประทับแห่งมารดาของพระราหุลกับพระอัครสาวกทั้งสองครั้งนั้นนางระบำ40,000 นางของพระนางพากันอยู่พร้อมหน้าบรรดานางทั้งนั้นที่เป็นขัตติยกัญญาถึง 1,090 นางพระนางทรงทราบว่าพระตถาคตเสด็จมาตัดบอกแก่นางเหล่านั้นว่าจงพากันนุ่งผ้าย้อมน้ำฝาทั่วกันทีเดียวนางเหล่านั้นพากันกระทำอย่างนั้นพระศาสดาเสด็จมาประทับนั่งเหนือพระแท่นที่เตรียมไว้ครั้งนั้นพวกนางเหล่านั้นทั้งหมดก็พากันร้องไห้ดังขึ้นเป็นเสียงเดียวกันอื้ออึงไปเสียงร่ำไห้ขนาดหนักได้มีแล้วฝ่ายพระมารดาของพระราหุลเล่าก็ทรงกันแสงครั้นทรงบรรเทาความโศกได้ก็ถวายบังคมพระศาสดาประทับนั่งด้วยความนับถือมากความเป็นไปแห่งความเคารพอันมีในพระราชาครั้งนั้นพระราชาทรงปรารภคุณกถาของพระนางได้ตรัสเล่าพรรณนาคุณของพระนางด้วยอาการต่างๆเช่นข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสะใภ้ของโยมฟังว่าพระองค์ทรงนุ่งกาสาวพัสก็นุ่งกาสาวพัสเหมือนกันฟังว่าพระองค์เลือกทรงมาลาเป็นต้นก็เลือกทรงมาลาเป็นต้นฟังว่าทรงเลิกบรรทมเหนือยี่ผู้อันสูงใหญ่ก็บรรทมเหนือพื้นเหมือนกันในการที่พระองค์ทรงผนวดแล้วนางยอมเป็นหญิงม่ายมิได้รับการบรรณาการที่พระราชาอื่นๆส่งมาให้เลยนางมีจิตไม่ได้เปลี่ยนแปลงในพระองค์ถึงเพียงนี้พระศาสดาตรัสว่ามหาบพิตรไม่น่าอัศจรรย์เลยที่นางมีความรักไม่เปลี่ยนแปลงในอัตมาภาพอย่างไม่ใยดีผู้อื่นเลยในอัตภาพสุดท้ายของอัตมาภาพครั้งนี้แม้บังเกิดในกำเนิดเดรัจฉานก็ยังได้มีจิตไม่เปลี่ยนแปลงในอัตมาภาพอย่างไม่ใยดีในผู้อื่นเลยแล้วทรงรับอาราธนานำอดีตนิทานมาดังต่อไปนี้ในอดีตการครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในพระนครพาราณสีพระโพธิสัตว์บังเกิดในกำเนิดกินนอนในหิมวันตประเทศภรรยาของเธอนามว่าจันทาทั้งคู่เล่าก็อยู่ที่ภูเขาเงินชื่อว่าจันทบานพตครั้งนั้นพระเจ้าพาราณสีมอบราชสมบัติแก่หมู่อมาตย์ทรงผ้าย้อมฝ่า2 ผืนทรงสอดพระเบญจาวุธ
เข้าสู่ป่าหิมพานต์ลำพังพระองค์เดียวเท่านั้นเท้าเธอเสวยเนื้อที่ทรงล่าได้เป็นกยาหารเสด็จท่องเที่ยวไปถึงลำน้ำน้อยใหญ่สายหนึ่งโดยลำดับก็เสด็จขึ้นไปถึงต้นสายฝูงกินนอนที่อยู่หน้าจันทบันพตเวลาฤดูฝนก็ไม่ลงมาพากันอยู่ที่ภูเขานั้นถึงฤดูแล้งจึงพากันลงมาครั้งนั้นจันทกินนอนลงมากับภรรยาของตนเที่ยวเก็บเล็มของหอมในที่นั้นๆกินเกสรดอกไม้นุ่งห่มด้วยสาหร่ายดอกไม้เหนี่ยวเถาชิงช้าเป็นต้นเล่นพลางขับร้องไปพลางด้วยเสียงเจ้ยแจ้วจนถึงลำน้ำน้อยสายนั้นหยุดลงตรงที่เป็นคุ้งแห่งหนึ่งโปรยปลายดอกไม้ลงในน้ำลงเล่นน้ำแล้วนุ่งห่มสาหร่ายดอกไม้จัดแจงแต่งที่นอนด้วยดอกไม้เหนือหาดทรายซึ่งมีสีเพียงแผ่นเงินถือขุยเหล้าหนึ่งนั่งเหนือที่นอนต่อจากนั้นจันทกินนอนก็เป่าขุยกับร้องด้วยเสียงอันหวานฉ่ำจันทกินนลีก็ฟ้อนหัดอันอ่อนยืนอยู่ในที่ใกล้สามีฟ้อนไปบ้างขับร้องไปบ้างพระราชานั้นทรงสดับเสียงของกินนอนกินนลีนั้นก็ทรงย่องเข้าไปค่อยๆยืนแอบมองในที่กำบังทรงทอดพระเนตรเห็นกินนอนเหล่านั้นก็ทรงมีกิจปฏิพัติในกินนลีทรงดำริว่าเรายิงกินนอนนั้นเสียให้ถึงสิ้นชีวิตถึงสำเร็จการอยู่ร่วมกินนลีนี้แล้วทรงยิงจันทกินนอนเธอเจ็บปวดลำพันธ์กล่าวคาถาสี่คาถาว่าดูก่อนนางจันทาชีวิตของพี่ใกล้จะขาดอยู่แล้วพี่กำลังเมาเลือดจันทาเอ๋ยพี่เห็นจะละชีวิตไปแม้ในวันนี้ลมปราณของพี่กำลังจะดับชีวิตของพี่กำลังจะจมความทุกข์กำลังเผาผลาญหัวใจพี่ลำบากยิ่งนักความโศกเศร้าของพี่ครั้งนี้เป็นความโศกเศร้ายิ่งใหญ่กว่าความโศกเหล่าอื่นเพราะเหตุแห่งเจ้าจันทาผู้จะโศกเศร้าถึงพี่โดยแท้พี่จะเหี่ยวแห้งเหมือนต้นหญ้าที่ถูกทิ้งไว้บนแผ่นดินร้อนเหมือนต้นไม้มีรากขาดพี่จะเหือดแห้งเหมือนแม่น้ำที่ขาดห่วงความโศกของพี่ครั้งนี้เป็นความโศกยิ่งใหญ่กว่าความโศกเหล่าอื่นเพราะเหตุแห่งเจ้าจันทาผู้จะโศกเศร้าถึงพี่โดยแท้น้ำตาของพี่ไหลออกเรื่อยๆเหมือนน้ำฝนที่ตกลงที่เชิงบรรพตไหลไปไม่ขาดสายฉะนั้นความโศกของพี่ครั้งนี้เป็นความโศกยิ่งใหญ่กว่าความโศกเหล่าอื่นเพราะเหตุแห่งเจ้าจันทาผู้จะโศกเศร้าถึงพี่โดยแท้พระมหาสัตว์ค่ำควรด้วยคาถาสี่เหล่านี้นอนเหนือที่นอนดอกไม้นั่นเองชักดิ้นสิ้นสติฝ่ายพระราชายังคงยืนอยู่จันทากินนลีเมื่อเห็นพระมหาสัตว์ลำพันธ์กำลังเพลิดเพลินเสียด้วยความลื่นเริงของตนมิได้รู้ว่าเธอถูกยิงแต่ครั้นเห็นเธอไร้สัญญานอนดิ้นไปก็ใคร่ครวญว่า
ทุกข์ของสามีเราเป็นอย่างไรหนอพอเห็นเลือดไหลออกจากปากแผลก็ไม่อาจสะกดกั้นความโศกอันมีกำลังที่เกิดขึ้นในสามีที่รักไว้ได้ร่ำไห้ด้วยเสียงดังพระราชาทรงดำริว่ากินนอนคงตายแล้วปรากฏพระองค์ออกมาจันทาเห็นเท้าเธอหวั่นใจว่าโจรผู้นี้คงยิงสามีที่รักของเราจึงหนีไปอยู่บนยอดเขาพลางบริพาทพระราชาได้กล่าวคาถา5 คาถาดังนี้พระราชบุตรใดยิงสามีผู้เป็นที่ปรารถนาของเราเพื่อให้เป็นม่ายที่ชายป่าพระราชบุตรนั้นเป็นคนเลวทรามแท้สามีของเรานั้นถูกยิงแล้วนอนอยู่ที่พื้นดินพระราชบุตรเอ๋ยมารดาของท่านจงได้รับสนองความโศกในดวงหฤทัยของข้าผู้เพ่งมองดูกินนอนผู้สามีนี้ชายาของท่านจงได้รับสนองความโศกในดวงหฤทัยของข้าผู้เพ่งมองดูกินนอนผู้สามีนี้พระราชบุตรเอ๋ยท่านได้ฆ่ากินนอนผู้ไม่ประทุษร้ายเพราะความรักใคร่ในเราขอมารดาของท่านอย่าได้พบเห็นบุตรและสามีเลยท่านได้ฆ่ากินนอนผู้ไม่ประทุษร้ายเพราะความรักใคร่ในเราขอชายาของท่านจงอย่าได้เห็นบุตรและสามีเลยพระราชาเมื่อจะตัดปอบนางผู้ยืนร่ำไห้เหนือยอดภูเขาด้วย5 คาถาจึงตัดคาถาว่าดูก่อนนางจันทาผู้มีในตาเบิกบานดังดอกไม้ป่าเธออย่าร้องไห้ไปเลยเธอจักได้เป็นอัครมเหสีของฉันมีเหล่านารีในราชสกุลบูชานางจันทากินรีฟังคำของเท้าเธอแล้วกล่าวว่าท่านพูดอะไรเมื่อจะบรรลือสีหนาฏจึงกล่าวคาถาต่อไปว่าถึงแม้ว่าเราจะต้องตายเราจักไม่ขอยอมเป็นทาสของท่านผู้ฆ่ากินนอนสามีของเราผู้มิได้ประทุษร้ายเพราะความรักใคร่ในเราเท้าเธอฟังคำของนางแล้วหมดความรักใคร่ตัดคาถาต่อไปว่าแน่นางกินรีผู้ขี้ขาดมีความรักใคร่ต่อชีวิตเจ้าจงไปสู่ป่าหิมพานต์เถิดมฤคอื่นๆที่บริโภคกิษณาและกลำพักจักยังใคร่ยินดีต่อเจ้าเท้าเธอได้กล่าวกับนางว่าเธอจงอย่าไปจากความลับในราชตระกูลก็แลคันตัดอย่างนี้แล้วก็เสด็จหลีกไปอย่างหมดเยื่อใยนางทราบว่าเท้าเธอไปแล้วก็ลงมากอดพระมหาสัตว์อุ้มยืนสู่ยอดภูเขาให้นอนเหนือยอดภูเขายกศีรษะวางไว้เหนือขาของตนพลางร่ำไห้เป็นกำลังจึงกล่าวคาถา12 คาถาว่าข้าแต่กินนอนภูเขาเหล่านั้นซอกเขาเหล่านั้นและถ้ำเหล่านั้นตั้งอยู่ณที่นั้นฉันไม่เห็นท่านในที่นั้นๆจะกระทำอย่างไรข้าแต่กินนอนเมื่อฉันไม่เห็นท่านที่เทือกเขาซึ่งเราเคยอยู่ร่วมอภิรมย์กันจะกระทำอย่างไรข้าแต่กินนอนเมื่อฉันไม่เห็นท่านที่แผ่นผาอันลาดด้วยใบไม้
เป็นที่น่าลื่นลุมพวกมลึกหลายก้ำกาย จะทำอย่างไรข้าแต่กินโนนเมื่อฉันไม่เห็นท่านที่เป็นผาอันลาดด้วยดอกไม้เป็นที่น่าลื่นลุมพวกมลึกหลายก้ำกาย จะทำอย่างไรข้าแต่กินโนนเมื่อฉันไม่เห็นท่านที่ลำธารอันมีน้ำใสไหลอยู่เรื่อยๆมีกระแสเขื่อนขุ่นไปด้วยดอกโกมีกระแสเขื่อนขุ่นไปด้วยดอกโกสุมจะกระทำอย่างไรข้าแต่กินโนนเมื่อฉันไม่เห็นท่านที่ยอดเขาหิมพานต์อันมีสีเขียวน่าดูน่าชมจะกระทำอย่างไรข้าแต่กินโนนเมื่อฉันไม่เห็นท่านที่ยอดเขาหิมพานต์มีสีเหลืองอลามน่าดูน่าชมจะกระทำอย่างไรข้าแต่กินโนนเมื่อฉันไม่เห็นท่านที่ยอดเขาหิมพานต์อันงามวิจิตรน่าดูน่าชมจะกระทำอย่างไรข้าแต่กินโนนเมื่อฉันไม่เห็นท่านที่เขากันธมาศอันดารดาษไปด้วยยาต่างๆเป็นถิ่นที่อยู่ของหมู่เทพจะกระทำอย่างไรข้าแต่กินโนนเมื่อฉันไม่เห็นท่านที่ภูเขากันธมาศอันดารดาษไปด้วยโอสถทั้งหลายจะกระทำอย่างไรนางร่ำไห้ด้วยคาถา12 บทด้วยประการชนี้แล้ววางมือลงตรงพระอุระพระมหาสัตว์รู้ว่ายังอุ่นอยู่ก็คิดว่าพี่เจ้ายังมีชีวิตเป็นแน่เราต้องการกระทำการเพ่งโทษเทวดาให้ชีวิตของเธอคืนมาเถิดแล้วได้กระทำการเพ่งโทษเทวดาว่าเทพเจ้าที่นามว่าท้าวโลกบาลน่ะไม่มีเสียหรือไรเล่าหรือหลบไปหมดแล้วหรือตายหมดแล้วช่างไม่เห็นดูแลผัวรักของข้าเสียเลยด้วยแรงโศกของนางพิภพท้าวสักกะเกิดร้อนท้าวสักกะทรงดำริทราบเหตุนั้นแปลงเป็นพราหมณ์ถือคนทีน้ำมาหลังรถพระมหาสัตว์ทันใดนั้นเองพิษก็หายแผลก็เริ่มเต็มแม้แต่รอยที่ว่าถูกยิงตรงนี้ก็ไม่ได้ปรากฏพระมหาสัตว์สบายลุกขึ้นได้จันทาเห็นสามีที่รักหายโรคแสนจะดีใจไหว้แทบเท้าของท้าวสักกะกล่าวคาถาเป็นลำดับว่าข้าแต่ท่านพราหมณ์ผู้เป็นเจ้าฉันขอไหว้เท้าทั้งสองของท่านผู้มีความเอ็นดูมารดาสามีผู้ที่ดิฉันซึ่งเป็นกำพร้าปรารถนายิ่งนักด้วยน้ำอมฤตดิฉันได้ชื่อว่าเป็นผู้พร้อมเพรียงด้วยสามีผู้เป็นที่รักยิ่งแล้วท้าวสักกะได้ประทานโอวาทแก่กินโนนทั้งคู่นั้นว่าตั้งแต่บัดนี้เธอทั้งสองอย่าลงจากจันทบรรพตไปสู่ถิ่นมนุษย์เลยจงพากันอยู่ที่นี้เท่านั้นนะครั้นแล้วก็เสด็จไปสู่สถานที่ของเท้าเธอฝ่ายจันทากินลีก็กล่าวว่าพี่เจ้าเอ๋ยเราจะต้องทำอะไรด้วยสถานที่อันมีภัยรอบด้านนี้เล่ามาเถิดข้าเราพากันไปสู่จันทบรรพตเลยเถิดข้าแล้วกล่าวคาถาสุดท้ายว่าบัดนี้เราทั้งสอง
จากท่องเที่ยวไปสู่ลำธารอันมีกระแสสินอันเกินกลด้วยดอกโกสุมดาลดาษไปด้วยบุปผาชาติต่างๆเราทั้งสองจะกล่าววาจาเป็นที่รักแก่กันและกันพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แค่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในครั้งก่อนนางก็ไม่ได้เอาใจออกห่างเรามิใช่หญิงผู้อื่นจะนำไปได้เหมือนกันทรงประชุมชาดกว่าพระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นเทวทัตท้าวสักกะได้มาเป็นอนุรุทธะจันทกินรีได้มาเป็นมารดาเจ้าลาหุนส่วนจันทกินนรได้มาเป็นเราตถาคตแล